สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมรถตัดหญ้าอีก1 คันนะคะเสร็จสดๆร้อนๆเลย21แรง21นะคะคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก500กว่าชั่วโมงเองเดี๋ยวดูรอบๆคันสีแดงๆนะคะรถคันนี้ดูยางก่อนยางขาดปัดยังสวยงามอยู่เลยค่ะ21แรง21ดูเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์Vanguardนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปชมวิธีการสาธิตการตัดกันเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้งานรถง่ายๆกันค่ะเริ่มต้นตั้งแต่สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะให้เหยียบเบรกให้มิดเลยแล้วก็ถ้าเกิดเช้ามานะคะให้ดึงโชคตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ปิดโชคลงนะคะปิดโชคลงไฟหน้าทำงานมีปุ่มไฟหน้านะคะคันนี้507ชั่วโมงเองค่ะแล้วก็มีปุ่มอีกตัวดูวัดน้ำมันเกณฑ์น้ำมันนะคะอยู่ที่หน้าจอเลยตัวนี้ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์91ค่ะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะใช้เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์91ค่ะตัวนี้มาดูวิธีการใช้งานอันนี้เป็นเกียร์เต่ากับกระต่ายนะคะอันนี้เป็นดิฟล็อกกันโจมอันนี้เป็นคันเร่งเครื่องยนต์คันเร่งแล้วเครื่องยนต์ก็จะเสียงดังๆประมาณนี้ค่ะเราเร่งเบาๆนะคะเร่งเบาๆตัวนี้เป็นดันเดินหน้าถอยหลังจะมี2แบบนะคะเป็นมือกับเป็นระบบเท้าให้ปล่อยเบรกลงแล้วก็ลองเหยียบเท้าดูนี่ค่ะง่ายๆถ้าเกิดว่าถอยหลังก็เหยียบข้างหลังเลยเหยียบข้างหลังหรือว่าใช้เป็นมือก็ได้นะคะเดินหน้าก็เหยียบข้างหน้าไปถ้าเราเร่งเครื่องยนต์มันก็จะดังขึ้นนิดนึงแล้วมันจะแรงขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวมาถึงวิธีการลงใบมีดนะคะวิธีการลงใบมีดมาชมใกล้ๆกันเลยเราเหยียบเบรกนะคะเกียร์มันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมณจุด N ฝั่งนี้มาดูวิธีการลงใบมีดนะคะเป็นไฮดรอลิกลงใบมีดแล้วนี่ค่ะลงใบมีดเบาๆนิ่มๆแบบนี้เลยเอาเวลาหยุดใช้งานใบมีดนะคะก็ให้ดึงขึ้นมาสีแดงๆตัวนี้นะคะเป็นตัวฝั่งใบมีดทำงานตัวนี้เป็นระดับใบมีดนะคะระดับใบมีดก็ยกใบมีดขึ้นเสร็จจบเรียบร้อยลองดูนะคะที่มีลูกค้าถามว่าจะขึ้นเนินได้แค่ไหนดูท้ายรถกระบะนะคะท้ายรถกระบะสูงอย่างนี้เลยเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปชมรีวิวการขับรถตัดหญ้ากัน